คำว่าวูดูสำหรับคนไทยเราส่วนใหญ่นั้นอาจชวนให้นึกถึงความเชื่อทางไสยศาสตร์ที่ดูลึกลับน่ากลัวเหนือธรรมชาติแต่ที่จริงแล้ววูดูเป็นศาสนาที่นิยมนับถือกันในแอฟริกาตะวันตกก่อนที่จะข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังทวีปอเมริกาพร้อมกับกลุ่มทาสที่ถูกขายแรงงานและเมื่อผสมผสานเข้ากับความเชื่อท้องถิ่นที่มีอยู่เสริมแต่งด้วยภาพมายาผ่านสื่อก็ทำให้วูดูกลายมาเป็นเรื่องราวที่ชวนขนหัวลุกคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาไปรู้จักกับวูดูในแง่มุมต่างๆสำรวจความเชื่อการนับถือของผู้คนจากอดีตจวบจนถึงปัจจุบันไปติดตามกันครับในช่วงเดือนมกราคมของทุกปีที่ประเทศสาธารณรัฐเบนินในแอฟริกาตะวันตกจะจัดให้มีเทศกาลวูดูเฉลิมฉลองกันนานนับสัปดาห์มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาเที่ยวชมไฮไลท์สำคัญคือซังเบโตกองฟางหลากสีสันที่ผ่านการปลูกเสกและชาวบ้านเชื่อว่าหมุนและเคลื่อนที่ได้เองอย่างไร้ทิศทางโดยไม่มีใครบังคับอยู่ด้านในตามความเชื่อของชาวเบนินผู้นับถือศาสนาวูดูซังเบโตทำหน้าที่ผู้พิทักษ์ยามค่ำคืนขับไล่วิญญาณร้ายและป้องกันหมู่บ้านกองฟางเป็นเสมือนหน้ากากที่ด้านในมีเทพเจ้าแห่งความศรัทธาจากธรรมชาติสถิตอยู่วูดูมีรากฐานมาจากบริเวณแอฟริกาตะวันตกโดยชาวฟอนซึ่งเป็นชนพื้นเมืองกลุ่มใหญ่ที่สุดในประเทศเบนินและสามารถพบได้ที่ไนจีเรียและโตโกในปัจจุบันชาวฟอนเรียกวิญญาณหรือเทพเจ้าที่พวกเขานับถือว่าโวดุงแต่เป็นชาวฝรั่งเศสที่ออกเสียงตามที่ตัวเองถนัดว่าโวดูก่อนที่จะเพี้ยนเป็นวูดูไปในที่สุดซึ่งมีความหมายรวมถึงพิธีกรรมในเชิงจิตวิญญาณของชาวแอฟริกันและมักถูกมองในสายตาชาวตะวันตกว่าเป็นพฤติกรรมที่เหนือธรรมชาติและล้าหลังวูดูเป็นศาสนาโบราณที่สืบทอดกันมานานนับพันปีเป็นทั้งวิถีชีวิตวัฒนธรรมการนับถือวิญญาณและเทพเจ้าในธรรมชาติที่แสดงออกผ่านพิธีกรรมต่างๆราวศตวรรษที่17เริ่มมีการนำชาวแอฟริกาตะวันตกข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปเป็นแรงงานในทวีปอเมริกาโดยจุดแวะพักก่อนเข้าสู่แผ่นดินใหญ่คือเกาะในบริเวณทะเลแคริบเบียนหรือประเทศเฮติในปัจจุบันซึ่งในเวลานั้นเรียกว่าแซงโดแมงอยู่ในการปกครองของฝรั่งเศสเป็นจุดศูนย์กลางการค้าที่สำคัญและมั่งคั่งเป็นอาณานิคมที่มั่งคั่งที่สุดของฝรั่งเศสเป็นจุดศูนย์รวมของสินค้าต่างๆที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันและมีการค้าทาสเป็นจุดส่งต่อเพื่อขายแรงงานมนุษย์ไปยังอเมริกาเหนือเพื่อไปทำงานหนักในไร่และเหมืองสร้างสาธารณูปโภคในยามที่ทาสแอฟริกันต้องประสบกับความยากลำบากในชีวิตแน่นอนว่าเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่สำคัญคือศาสนาวูดูของพวกเขาและทำให้ประชากรส่วนใหญ่ของเฮติในปัจจุบันเป็นคนผิวสีที่ถูกนำมาเป็นทาสและมีวูดูเป็นศาสนาที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการในเวลาต่อมานิวออร์ลีนส์ในรัฐลุยเซียนาเป็นเมืองที่มีบทบาทสำคัญต่อการค้าในทวีปอเมริกาเหนือด้วยเป็นเมืองท่าสำคัญทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาก่อนสงครามกลางเมืองชาวอเมริกันยังไม่เคยรู้จักกับวูดูจวบจนกระทั่งกองทัพสหภาพเข้ายึดนิวออร์ลีนส์ได้สำเร็จเมืองนี้มีทาสจากแอฟริกันและลูกหลานที่นับถือศาสนาวูดูอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากและประกอบพิธีกรรมต่างๆอยู่เสมอทั้งการรวมตัวชุมนุมกันสวดมนต์ร่ายรำด้วยเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่เชื่อกันว่าเพื่อสื่อสารกับวิญญาณและร่ำลือกันว่ามีการฆ่าสัตว์เพื่อบูชายันในยุคแห่งการเหยียดสีผิวชาวตะวันตกผิวขาวตั้งข้อรังเกียจคนผิวสีรวมไปถึงการเหยียดเชื้อชาติชาวแอฟริกันดูหมิ่นวิถีชีวิตความเชื่อของผู้สืบเชื้อสายจากทาสที่เป็นชาวแอฟริกันซึ่งอาศัยอยู่ทางตอนใต้ของสหรัฐเรื่อยลงมาจนถึงคิวบาและเฮติหนังสือพิมพ์เริ่มมีการสื่อสารทัศนคติในด้านลบอย่างต่อเนื่องไม่ยอมรับความเชื่อนี้กีดกันไม่ให้มีการชุมนุมบังคับให้เปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์รวมไปถึงนำเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับวูดูมาแต่งเติมและใช้เป็นข้ออ้างทำให้ชาวผิวสีดูเป็นกลุ่มคนที่งมงายเชื่อในไสยศาสตร์ไม่มีความศิวิไลซ์ไม่ควรมีสิทธิมีเสียงและไม่ควรได้รับเสรีภาพใดๆมารีลาโวมีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่19ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีวูดูแห่งนิวออร์ลีนส์เธอเป็นลูกครึ่งผิวขาวกับแอฟริกันเดิมทีมีอาชีพเป็นช่างทำผมมีลูกค้าเป็นผู้มีอันจะกิน
ก่อนจะได้เรียนรู้ศาสตร์ด้านการทำนายดวงชะตาพัฒนาไปสู่การรักษาโรคขับไล่ปีศาจการทำเครื่องรางของขลังเป็นที่ยอมรับในหมู่ชาวผิวสีด้วยกันลัทธิวูดูของเธอเป็นรูปแบบที่ได้รับการพัฒนาขึ้นเฉพาะในพื้นที่ซึ่งผสมผสานระหว่างวูดูแบบแอฟริกันกับโรมันคาทอลิกเรียกว่าวูดูนิวออร์ลีนส์เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในชุมชนที่จะรวมตัวกันในวันอาทิตย์และผู้คนมักจะมาขอให้เธอทำพิธีต่างๆหรือบนบานให้ได้สิ่งที่ต้องการสำหรับผู้ที่เห็นต่างกลับมองว่ามารีลาโวเป็นเหมือนแม่มดที่ทำมนต์ดำคุณไสยและเมื่อเธอเสียชีวิตไปในวัย86ปีก็มีคนพบเห็นวิญญาณของเธอและทุกวันนี้บ้านที่เธอเคยอาศัยก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและที่สุสานก็จะมีผู้มาขอให้สมหวังในเรื่องต่างๆโดยเขียนกากบาท3ตัวแทนพร3ข้อไว้บนผนังและมีพิธีกรรมเล็กๆประกอบด้วยเช่นเคาะลงศพของมารีลาโวเดินวนทวนเข็มนาฬิกาสิ่งที่ขอจึงจะเกิดขึ้นสมดังปรารถนาอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของความเป็นวูดูก็คือตุ๊กตาที่ทำมาจากผ้าเป็นรูปคนซึ่งคนส่วนใหญ่เชื่อว่าเอาไว้ทำพิธีปลุกเสกสื่อกับวิญญาณเป็นตัวแทนของคนที่เรารังเกียจอยากให้เกิดเรื่องร้ายๆเจ็บป่วยหรือสร้างความเจ็บปวดขึ้นกับผู้นั้นด้วยการสวดวิงวอนปักเข็มหมุดลงไปบนส่วนต่างๆของร่างกายแพร่หลายทั่วไปทั้งในเฮติรัฐลุยเซียนาและแอฟริกาตะวันตกเดิมทีสำหรับชาวยุโรปหากไม่ชอบใครก็จะใช้วิธีสาปแช่งรูปวาดหรือรูปปั้นของคนผู้นั้นแต่สำหรับตุ๊กตาวูดูจะเป็นที่นิยมมากกว่าเพราะรูปร่างเหมือนคนอีกทั้งในหลายวัฒนธรรมการปั้นตุ๊กตาจากดินมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแต่ส่วนใหญ่มักเป็นพลังงานในด้านบวกเช่นเพื่อเฉลิมฉลองในพิธีต่างๆก่อนที่ศาสตร์ด้านมืดจะเข้าปกคลุมกลายมาเป็นตุ๊กตาเพื่อการทำร้ายกันแต่สำหรับในปัจจุบันตุ๊กตาวูดูเป็นเหมือนของเล่นมากกว่าสิ่งที่จะเอาไว้ทำร้ายกันมักจะมีการออกมาในรูปแบบที่ดูน่ารักและสร้างสรรค์สิ่งที่ทำให้คนสับสนและมองวูดูเป็นศาสตร์ด้านมืดเพราะความเข้าใจผิดว่าวูดูคือฮูดูคิดว่าสองความเชื่อนี้เป็นสิ่งเดียวกันวูดูเป็นศาสนาที่ว่าด้วยเรื่องจิตวิญญาณและการเคารพเทพเป็นวิถีวัฒนธรรมที่ติดตัวชาวแอฟริกันที่ถูกนำมาขายเป็นทาสในอเมริกาส่วนฮูดูนั้นเป็นเวทมนต์พื้นบ้านใช้สมุนไพรและเครื่องรางเน้นเรื่องเหนือธรรมชาติไสยศาสตร์นี่เป็นสิ่งที่นักวิชาการทางศาสนาและนักมนุษยวิทยาที่ศึกษาเรื่องวัฒนธรรมแอฟริกันพลัดถิ่นเพิ่งจะค้นพบแยกแยะความแตกต่างระหว่างวูดูและฮูดูเริ่มเผยแพร่และได้รับการยอมรับทางวิชาการเมื่อราว40ปีมานี้เองอย่างไรก็ตามในสายตาของคนนอกทั้งสองคำนี้ผสมผสานกันจนแยกไม่ออกเพราะทั้งสองความเชื่อนี้ออกเสียงคล้ายกันแพร่หลายอยู่ในพื้นที่นิวออร์ลีนส์รัฐลุยเซียนาเหมือนกันมีที่มาจากแอฟริกาเหมือนกันจึงถูกมองว่าเป็นสิ่งเดียวกันคำว่าวูดูจึงถูกเหมารวมกลายเป็นคำที่แสดงถึงความเชื่อในด้านลบตามคำว่าฮูดูไปด้วยเป็นเวลาเนิ่นนานที่วูดูถูกทำให้เข้าใจผิดยิ่งมีการผลิตซ้ำๆผ่านสื่อรวมไปถึงเป็นหนังที่แสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวสยดสยองทำให้วูดูในความเข้าใจของคนส่วนใหญ่กลายเป็นศาสตร์ด้านมืดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ประเทศเฮติในปี 2010 มีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตหลายแสนคนตามมาด้วยการระบาดของอหิวาตกโรคมีผู้กล่าวอ้างว่าเป็นการลงโทษจากพระเจ้าเพราะในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 ชาวเฮติได้เคยทำพิธีตามความเชื่อของวูดูทำสัญญากับปีศาจเพื่อให้เฮติได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสจึงถูกพระเจ้าลงโทษทำให้เกิดความเสียหายครั้งใหญ่กับประเทศซึ่งเป็นเพียงความเชื่อที่พูดต่อๆกันมาทำให้เกิดความเข้าใจผิดโดยไม่มีองค์ความรู้ทางธรณีวิทยาและวิทยาศาสตร์รองรับผลที่เกิดขึ้นคือทำให้ผู้ที่นับถือในเฮติไม่ได้รับความช่วยเหลือจากมิชชันนารีคริสเตียนถูกเลือกปฏิบัติทำให้ภาพของศาสนาวูดูตกต่ำลงไปมากกว่าเดิมวูดูในปัจจุบันจึงเป็นทั้งศาสนาเก่าแก่ดั้งเดิมของคนกลุ่มหนึ่งเป็นเครื่องมือที่เคยนำมาใช้ในการเหยียดสีผิวของคนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นมนต์ดำไสยศาสตร์ที่เป็นอันตรายต่อฝ่ายตรงกันข้ามแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นองค์ความรู้ทางวิชาการที่นักมนุษยวิทยาพยายามศึกษาค้นคว้าเพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนรุ่นหลังต่อไป CBD Sleep Gummies มีส่วนผสมจากแอลกลูตามีนซึ่งช่วยกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนครับเพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ขณะหลับ
ผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกจากธรรมชาติสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงยานอนหลับและไม่ส่งผลกระทบต่อการตื่นตัวในเช้าวันถัดไปและจากประสบการณ์ผู้ใช้ที่มักจะตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ก็พบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแม้จะยังมีการตื่นบ้างแต่ก็สามารถกลับไปนอนหลับต่อได้ง่ายขึ้นมากครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันมาร่วมแชร์ประสบการณ์ผ่านคอมเมนต์ได้เลยครับ